กับนเทอลาเคนะครับด้วยรถเมล์สาย103รถจะออกทุกครึ่งชั่วโมงนะครับจากต้นทางและปลายทางวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เรามาถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์เดินทางมาจากเมื่อวานตี 1ก็คือคืนวันที่ 2ก็คือเช้าของวันที่ 3นั่นแหละครับแต่มาถึงนี่ก็เวลา 7:30 นาทีเวลาที่นี่จะช้ากว่าเมืองไทย5 ชั่วโมงตอนนี้ที่นี่ของเราเกือบ 6 โมงเย็นแต่ที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณเอา5 บวกไปบวกกับ18ก็คือ21ก็น่าจะ3 ทุ่มกว่านะครับท่านผู้ชมจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับเราเตะฟุตบอลกันยุโรปก็เสริมฟุตบอลนะเพราะว่าคนเล่นฟุตบอลที่นี่มีอนาคตครับถ้าได้ติดเป็นนักบอลมืออาชีพก็รายได้มหาศาลขับรถจักรยานกันชีวิตก็ชิวๆมีความสุขไม่ต้องดิ้นรนนะครับภูเขาก็มีหิมะปกคลุมอยู่ปลายๆนะครับเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูหนาวกันแล้วนะครับเดือนเมษายนใบไม้ก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับอากาศดีครับไม่ร้อนไม่หนาวครับ